คุณค่าของเราไม่ควรถูกตัดสินด้วยอารมณ์ชั่ววูบของใครบางคน Welcome to Dr. M Podcast. สวัสดีครับพบกับรายการ Dr. M Podcast กับผมหมอแอมนายแพทย์ตนุพลวิรุณหาการุณวันนี้หมอจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกับชื่อตอนที่ว่าอย่าให้คำพูดของคนอื่นมีสิทธิ์ทำร้ายใจเราเกินไปทุกวันนี้เราไม่ได้เหนื่อยแค่จากการงานไม่ได้เครียดแค่จากชีวิตจริงแต่หลายครั้งนะครับเราเหนื่อยจากคำพูดของคนอื่นเหนื่อยจากคอมเมนต์เหนื่อยจากการถูกเปรียบเทียบเหนื่อยจากสายตาของคนรอบข้างเหนื่อยจากคำตัดสินของคนที่ไม่รู้จักชีวิตเราจริงๆบางคำพูดเขาพิมพ์มาเพียงไม่กี่วินาทีแต่เรากลับเก็บไปคิดทั้งคืนบางคอมเมนต์เขาเขียนด้วยอารมณ์ชั่ววูบแต่เรากลับเอามาทำร้ายใจเราตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกหมออยากจะบอกทุกคนนะครับว่าคุณค่าของเราไม่ควรถูกตัดสินด้วยอารมณ์ชั่ววูบของใครบางคนคนที่พูดแรงไม่ได้แปลว่าเขาพูดถูกในยุคโซเชียลใครก็สามารถพูดอะไรก็ได้ใครก็สามารถตัดสินใครก็ได้ทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดของเราเลยเขาไม่รู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างเขาไม่รู้ว่าเราพยายามแค่ไหนเขาไม่รู้ว่าเราเจ็บเรื่องอะไรเขาไม่รู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มของเราเนี่ยมีน้ำตามาแล้วกี่ครั้งแต่เขากลับกล้าตัดสินเราจากภาพหนึ่งภาพข้อความเพียงหนึ่งข้อความหรือมุมเล็กๆของชีวิตที่เขาเห็นเราเพียงชั่วครู่เพราะฉะนั้นครับอย่ารีบเอาคำพูดของคนที่ไม่รู้จักเราทั้งชีวิตมาตัดสินคุณค่าทั้งชีวิตของเราคำพูดของคนอื่นอาจสะท้อนอารมณ์ของเขามากกว่าสะท้อนความจริงของเรารับฟังได้แต่อย่ารับพิษเข้ามาในใจนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องปิดหูปิดตาไม่ฟังอะไรใครเลยคำเตือนที่ดีคำแนะนำที่จริงใจคำวิจารณ์ที่มีเหตุผลสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์และช่วยให้เราเติบโตได้แต่เราต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือคำแนะนำและอะไรคือการทำร้ายคำแนะนำที่ดีจะทำให้เราเห็นทางปรับปรุงตัวเองแต่คำพูดที่ทำร้ายจะทำให้เรารู้สึกไร้ค่าทำให้เราอับอายทำให้เรารู้สึกเจ็บลึกและไม่อยากเป็นตัวเองเราเลือกได้ครับว่าเราจะรับฟังส่วนที่เป็นประโยชน์และวางส่วนที่เป็นพิษไว้ตรงนั้นไม่จำเป็นต้องแบกทุกคำพูดไม่จำเป็นต้องตอบทุกคอมเมนต์ไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองกับคนทุกคนและไม่จำเป็นนะครับที่ต้องพิสูจน์คุณค่าของเราให้คนทั้งโลกเห็นบางครั้งความสงบของจิตใจมีค่ามากกว่าการชนะการโต้เถียงอย่าเปรียบเทียบเบื้องหลังของเรากับฉากหน้าของคนอื่นอีกเรื่องที่ทำร้ายใจคนยุคนี้มากก็คือการเปรียบเทียบเราเห็นคนอื่นสำเร็จเห็นคนอื่นมีความสุขเห็นคนอื่นดูดีเห็นคนอื่นมีชีวิตที่เหมือนสมบูรณ์แบบแต่เรากลับมาถามตัวเองว่าทำไมชีวิตเรายังไม่ดีเท่าเขาทำไมเรายังไม่สำเร็จแบบเขาเลยทำไมเรายังเหนื่อยอยู่ทำไมเราไม่เก่งเหมือนคนอื่นแต่หมออยากจะบอกนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นในโซเชียลเนี่ยมักเป็นเพียงฉากหน้าของชีวิตคนอื่นเราเห็นวันที่เขายิ้มแต่ไม่เห็นวันที่เขาร้องไห้เราเห็นวันที่เขาสำเร็จแต่ไม่เห็นวันที่เขาล้มเหลวเราเห็นเขาเลือกรูปที่เขาอยากจะลงแต่ไม่เห็นความจริงทั้งหมดที่เขาไม่ได้เล่าให้เราฟังดังนั้นครับอย่าเอาชีวิตเราทั้งหมดไปเปรียบเทียบกับภาพบางภาพของคนอื่นชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครและคุณค่าของเราก็ไม่จำเป็นต้องชนะใครแค่เราค่อยๆดีขึ้นจากเมื่อวานแค่นั้นก็คือการเติบโตแล้วครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราว่าไม่เอาไฟไปดับไฟท่านทรงตรัสไว้ว่านะหิเวเรนะเวรานิสัมมันตีทะกุทาจะนังแปลโดยใจความว่าเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรในภาษาชีวิตเราวันนี้
ถ้ามีใครพูดร้ายกับเราไม่จำเป็นต้องเอาความร้ายกลับไปตอบเพราะไฟไม่เคยดับด้วยไฟบางครั้งการไม่ตอบโต้ไม่ใช่เพราะเราแพ้แต่เพราะเราเลือกไม่ลดใจตัวเองลงไปอยู่ในพื้นที่เดียวกับความโกรธของเขาการนิ่งอย่างมีสติไม่ใช่ความอ่อนแอการให้อภัยไม่ใช่การยอมให้ใครมาทำร้ายเราซ้ำๆและการเดินออกจากพื้นที่ที่ทำร้ายใจเราไม่ใช่การหนีปัญหาครับแต่คือการรักษาใจตัวเองเมตตาตัวเองบ้างอย่าให้ใจเรากลายเป็นสนามรบหลายคนเมตตาคนอื่นเก่งมากเข้าใจคนอื่นเก่งมากให้อภัยคนอื่นได้เสมอแต่พอกลับมาที่ตัวเองกลับดุด่าตัวเองซ้ำเติมตัวเองเอาคำพูดของคนอื่นมาทำร้ายใจตัวเองอีกหลายรอบหมออยากให้ทุกคนลองพูดกับตัวเองใหม่นะครับว่าแทนที่จะพูดว่าฉันไม่ดีพอให้ลองพูดว่าฉันกำลังเรียนรู้แทนที่จะพูดว่าฉันแพ้คนอื่นให้ลองพูดใหม่ว่าฉันมีเส้นทางของเราเองแทนที่จะพูดว่าทุกคนต้องชอบฉันให้ลองพูดใหม่ว่าฉันไม่จำเป็นต้องเป็นที่พอใจของทุกคนเพราะความจริงคือต่อให้เราดีแค่ไหนก็ยังมีคนไม่เข้าใจเราอยู่ดีต่อให้เราตั้งใจแค่ไหนก็ยังมีคนวิจารณ์เราต่อให้เราทำถูกแค่ไหนก็ยังมีคนไม่พอใจเราไม่สามารถควบคุมปากของทุกคนได้แต่เราฝึกใจของเราไม่ให้แตกสลายไปตามทุกคำพูดได้หมอขอฝากไว้นะครับอย่าให้คำพูดของคนอื่นมีอำนาจเหนือหัวใจเรามากไปอย่าให้คอมเมนต์ไม่กี่ประโยคมากลบความพยายามที่เราสร้างมาทั้งชีวิตอย่าให้สายตาของคนที่ไม่รู้จักเราจริงๆมาทำให้เราลืมคุณค่าของตัวเองเรารับฟังได้ปรับปรุงได้ขอโทษได้เติบโตได้แต่ไม่จำเป็นต้องยอมให้ใครใช้คำพูดมาทำลายความเป็นมนุษย์ของเราคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบหรือไม่ชอบเราคุณค่าของเราไม่ได้หายไปเพียงเพราะใครบางคนพูดไม่ดีกับเราและคุณค่าของเราไม่ควรถูกตัดสินด้วยอารมณ์ชั่ววูบของใครบางคนวันนี้ขอให้เราใจดีกับตัวเองมากขึ้นฟังคำที่มีประโยชน์วางคำที่เป็นพิษให้อภัยเท่าที่ทำไหวและรักษาหัวใจของเราไว้ให้ดีเพราะใจของเราไม่ใช่ถังขยะรองรับอารมณ์ของใครแต่เป็นพื้นที่สำคัญที่ควรได้รับความสงบความเมตตาและความรักจากตัวเราเองด้วยความปรารถนาดีนายแพทย์ตนุพล วิรุณหการุณครับ